บ้านกับหมาป่าหมาป่าผอมตัวหนึ่งหิวเกือบตายอยู่แล้วมันบังเอิญได้พบกับหมาป่าตัวหนึ่งกำลังเดินผ่านมาว่าไงหมาบ้านพูดข้าไม่รู้ว่าชีวิตของแกมันจะเป็นยังไงแต่ไม่ช้ามันจะนำความหายนะมาให้แกจนได้ทำไมแกไม่ทำงานที่มั่นคงเหมือนอย่างข้าล่ะแล้วแกจะมีอาหารให้กินข้าคงไม่ปฏิเสธหมาป่ากล่าวตอบถ้าข้าหางานอย่างว่านั้นได้ข้าจะจัดแจงเรื่องนั้นให้แกได้ไม่ยากหมาบ้านพูดตามข้ามาสิไปหาเจ้านายของข้าแล้วจะได้ร่วมทำงานกับข้าหมาป่าและหมาบ้านจึงเดินมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองด้วยกันระหว่างทางหมาป่าสังเกตเห็นว่าขนบางส่วนรอบคอของหมาบ้านนั้นหลุดหายไปเป็นอันมากดังนั้นมันจึงถามหมาบ้านว่าสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นได้อย่างไรอ๋อไม่มีอะไรหรอกหมาบ้านบอกนั่นมันเป็นเพียงการส่งปอกคอเพื่อล่ามโซ่เข้าไว้มันเสียสีแต่ไม่เท่าไหร่แล้วก็ชินไปเองพูดจบหรือยังหมาป่ากล่าวข้าไม่อยากเป็นทาสใครลาก่อนแล้วนะเจ้านายแล้วหมาป่าก็เดินจากหมาบ้านไป